ได้มาแล้วสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับรายการนี้ผมดูตั้งแต่เด็กๆเลยสาวๆเขาน่ารักมากไม่ใช่แล้วนี่วันนี้จะมาแนะนำรสใหม่นะครับของ Dairy Queen นะครับไอศครีมนิวยอร์กชีสเค้กจะมีเนื้อชีสเค้กเนี่ยนะครับนุ่มๆแน่นๆแบบนี้เนี่ยนะครับอยู่ในไอศครีมด้วยจะมี3รสนะครับสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็นิวยอร์กชีสเค้กนั่นเองนะครับจะเลือกได้นะครับใส่วัฟเฟิลโคนหรือว่าจะใส่เป็นถ้วยนะครับเนื้อชีสเค้กนี่มีความแน่นมันนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีการผสมครีมชีสเข้าไปด้วยนะครับนวลสุดๆแล้วก็บางสาขานะครับมีวัฟเฟิลเป็นแบบโบว์ด้วยนะครับไปลองกันได้ครับอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวผมเลี้ยง3ถ้วยเลยดีกว่าอย่าดูกันในไลฟ์นะครับมาลุ้นกันได้พระราม9นะครับกำลังนั่งกินไอติมรสใหม่ของ Dairy Queen อยู่ฮะมีนิวยอร์กชีสเค้กอยู่ด้วยนะครับเนื้อแน่นหอมมันมากอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองชิมไอติมนิวยอร์กชีสเค้กรสใหม่กันด้วยใครที่อยู่ใกล้เซ็นทรัลพระราม9นะครับตอนนี้นะครับผมเลี้ยงเลยครับ3ที่นะฮะ3รางวัลมีคนมาแล้วครับแป๊บหนึ่งนะฮะกินโคนหมดไปแล้วสั่งอีกถ้วยก่อนเลยครับอันนี้เป็นนิวยอร์กชีสเค้กนะครับจะเป็นไอศกรีมวานิลานะฮะแล้วก็มีใส่ช็อกชิพใส่อัลมอนด์แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนิวยอร์กชีสเค้กแน่นๆมันๆนั่นเองนะครับก็ใครนะครับที่อยากจะมาลองนะครับรสใหม่ของ Dairy Queen นะครับนิวยอร์กชีสเค้กมาได้ถึง28กุมภานะครับและอย่าลืมนะครับติดตามดูว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์หรือจะชวนกันไปกินที่ไหนอีกบ้างนะครับมาตามดูได้เลยนะครับในกินกับพีทเที่ยวกับผมครับ